เมื่อกี้ว่าจะคว่ำพอดี เธอคว่ำเธอต้องลงไว้เธอมาโหนทำไมเล่าเธอต้องลงจับมันจะเสียหลุดมันจุดหมุนแล้วนะลงเองดีกว่า